ามช้างชนช้างมันมากจริงๆ แต่เราจะไปดูจุดอ่อนของแผนธงกัน แต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งในเกม ROK Rise of Kingdom ค่ะ ต้องบอกเลยว่าสงครามที่ผ่านมามันมาก คือที่หายไปไปส่องสงครามเขามา เป็นสงคราม Imperial แบบศึกช้างชนช้างที่แบบเอา Kingdom Imperial ที่มีอำนาจสูงยอดค่าสูง5 Kingdom มาอยู่ใน KVK เดียวกันเป็น SO8 แล้วพวกเขาก็ตีกันมาตั้งแต่พาร์ทแบบต้นจนมาท้ายๆแล้วเราแบบเรารอคิงแรงเขาเปิดมาหลายวันมากพอเขาเปิดแล้วก็ไปส่องตั้งแต่แบบเขาเปิดประตูเลยจะมีบางคนที่เห็นว่าเราไปนั่งส่องเขา ไปไปไปไลฟ์สตรีมตอนประตูเขาเปิดเนาะแต่แบบด้วยความที่บอกว่าคนมันเยอะมากแล้วระบบมันก็แทบจะล่มเนี่ยยังพูดยังตื่นเต้นอยู่เลยระบบมันล่มพอมันก็ไม่เชิงล่มหรอกแค่เราส่องไปแล้วเราไม่เห็นอะไรเลยค่ะไม่เห็นธงไม่เห็นอะไรเราต้องซูมเข้าไปเพื่อที่จะเห็นพื้นที่เล็กๆแล้วก็จะเห็นเป็นธงเป็นจุดๆแล้วเราก็จะแบบมองภาพรวมที่อื่นมองภาพรวมตรงจุดอื่นเห็นได้ยากมาก แต่พวกเขาตีกันแบบมันมากแล้วก็แบบกลยุทธ์กลยุทธ์ธงของเขามีการแบบหักเล่ชิงเหลี่ยมกันสนุกมากต้องบอกเลยว่าตอนแรกแอบแบบเฮ้ยมันมีบางคิงดอมบางคนที่เขาแบบเฮ้ยเขาวางธงไม่เวิร์กนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกแบบเราก็เลยแบบเฮ้ยไม่ดูไปพักหนึ่งคือชั่วโมงแรกเลยที่แบบดูแล้วเราเฮ้ยเขาวางธงไม่เวิร์กแล้วแบบตัวเองถูกบล็อกเดี๋ยวเราจะบอกว่าคิงดอมไหนถูกบล็อกบางคนที่แอบดูรู้แล้วสิว่าใครถูกบล็อกใช่คือเขาเดินธงผิดในตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยเราแอบผิดหวังนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเราแอบผิดหวังนะที่แบบเฮ้ยคุณวางธงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบแต่เขาก็แบบด้วยความที่มันนี่หนัก ด้วยความที่ว่าเงินเขาเยอะ อาจจะเป็นอย่างนั้น เขาก็แบบเจาะออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะวันเนี้ยเราจะมาสรุปภาพรวมสงครามคร่าวๆด้วยกันแต่ต้องบอกเลยนะว่าเราไม่ได้พูดถึงแม่ทัพระดมหรือว่าการป้องกันแต่เราจะพูดถึงธงแนวธงของสงครามหรือว่า flag strategy ก็คือกลยุทธ์ธงของพวกเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วมันมีจุดอ่อนจุดแข็งจุดด้อยตรงไหนแล้วทำไมบาง Kingdom ถึงสามารถสู้ได้แบบ1ค่าย BX 1ค่ายสู้1แคมป์สู้กับ3แคมป์บาง Kingdom ทำไมแบบเฮ้ยสู้ไม่ได้เลยทั้งที่เขาควรจะสู้ได้มากกว่านี้เราจะไปบอกจุดผิดพลาดของพวกเขากันไปดูกันค่ะซึ่งในคลิปเนี้ยเราจะแบ่งเป็น5ช่วงที่1คือข้อมูลเบื้องต้นของแต่ละ Kingdom ช่วงที่2จะเป็นช่วง1ชั่วโมงแรกช่วงที่3ก็จะเป็น12ชั่วโมงแล้วก็ช่วงที่4 24ชั่วโมงและช่วงสุดท้ายเนี่ยคือ36ชั่วโมงซึ่งเรารู้ผลสงครามกันละละมา แอบตื่นเต้นนะเนี่ยครั้งแรกเลยที่แบบว่ามาปกติเราจะวิเคราะห์แผนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้เราก็เลยเฮ้ยเอามาเผื่อแผ่ดีกว่าเผื่อจะมีท่านอื่นมาแนะนำให้เราแบบมีไอเดียอะไรเพิ่มมากขึ้น โอเคทีเนี้ยช่วงแรกเนี่ยค่ะเรามาดูก่อนที่ประตูจะเปิดเนี่ยมีเวลาพวกเขาวางธงกันเห็นไหมคะเราจะแบ่งเป็น2ทีมเอาง่ายๆละกันทีมสีฟ้ากับทีมสีแดงทีมสีฟ้าเนี่ยมีทั้งหมด4ค่ายเนี่ยมีหลายคิงดอมเลยทีมสีฟ้าเนี่ยประกอบไปด้วย6คิงดอมKingdom แล้วเขามี Kingdom ที่เป็น Imperial 2 Kingdom คือ1960ซึ่งเขาส่ง2กิลเข้าไปใน Kingland ก็คือ60 GT กับ60 MX ที่เห็นไหมคะที่อยู่ด้านบนเสร็จแล้วทางImperial ที่2เนี่ยเขาส่ง
คือ1093เขาอะส่งทั้งหมด3กิลเข้าไปใน Kingland คือ 93T 93P 93L ซึ่งอยู่ด้านล่างเห็นไหมคะว่าเขาเอาค่ายค่ายที่แกร่งที่สุดเนี่ยไว้ข้างบนสุดกับค่ายที่แล้วก็ไว้ด้านล่างสุดก็คืออยู่คนละมุมแล้วทีเนี้ยเขาก็เอาค่ายอื่นที่แบบความสามารถในกลางๆเนี่ยค่ะอยู่ตรงกลางไม่ว่าจะเป็น1786 2142 1862คือทั้ง3กิลด์ทั้ง3คิงดอมเนี่ยเขามียอดค่าอยู่ประมาณ400พันล้านค่ะเขามียอดค่าของค่ายเขาอยู่ประมาณอันนี้เป็นยอดค่าของค่ายนะคะไม่ใช่ยอดค่าขอโทษอันเนี้ยเป็นยอดค่าของท็อป300ของแต่ละคิงดอมค่ะที่เห็นอยู่เนี่ยคือยอดค่าของท็อป300ของแต่ละคิงดอมซึ่ง1187เนี่ยเขามียอดค่าที่ต่ำกว่าคนอื่นเขาคือ115บิลเลียนเขาก็เลยไม่ได้เข้าคินแลนด์ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่ที่เห็นนะเขาไม่ได้สร้างธงเข้าคิงแลนด์เขาสร้างธงไปถึงแค่ผนังแค่กำแพงแต่เขาไม่ได้เข้าทีเนี้ยส่วนทางฝั่งทีมสีแดงค่ะทีมสีแดงเนี่ยเขามี Imperial อยู่3 Imperial ก็คือ1365ซึ่งยอดคิวอยู่ที่1.84 เทราไบต์เทราเขาเรียกเทราทีค่ะเราเรียกทีแล้วก็1534เนี่ยมีอยู่ที่1.16 ทีแล้วก็1175เนี่ยอยู่ที่967บิลเลียนเสร็จแล้วก็จะมี2381อยู่ที่416บิลเลียนส่วน2199ค่ะอยู่ที่152บิลเลียน2199เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาก็ได้สร้างธงเข้าไปในคิงแลนด์นะแต่เขาได้สร้างธงอยู่ไม่กี่ผืนเองแล้วก็ถูกพันธมิตรค่ายอื่นสร้างธงมาขวางไว้จนตัวเองคือได้อยู่แค่นั้นเขาก็ไปตอนไหนต่อไม่ได้ละเขาก็เลยได้แต่แบบส่งทหารเข้าไปช่วยจากระยะไกลซึ่งมันเป็นการต่อสู้ที่แบบยากมากสำหรับการที่เราจะส่งทหารวิ่งไปเป็นนาทีเพื่อไปช่วยสู้เนาะล่ะทีเนี้ยพอหลังจากว่าเนี่ยเราเห็นไหมคะเห็นภาพรวมไหมก็คือทางทีมแดงเนี่ยอยู่ด้านบนซ้ายทางทีมสีฟ้าเนี่ยอยู่ด้านล่างขวาแล้วเราไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนพาร์ทเปิดเรามาดูกันตั้งแต่1นาทีก่อนพาร์ทเปิดทุกคนเห็นอะไรไหมคะทาง60 GT เขามีการบัฟทหารที่จะมาสวอมพาส7สวอมนี่คือมาตีเลยนะคือไม่ระดมคือเขาเอาวาน3ตัวมาตีพาส7เลยโดยที่เขามีการให้บัฟเขาเอาทหารนะคะมาตีกันเองค่ะใกล้ๆกับประตูมาตีกันเองใกล้ๆกับพาร์ท7ค่ะเพื่อที่ว่าจะให้บัฟกับวานที่จะเดินเข้ามาตีเขาเห็นไหมเขาจะตีกันล่วงหน้าก่อนประมาณ1นาทีเนี่ยเขาเริ่มตีกันแล้วเพื่อให้เกิดบัฟพอมันเกิดบัฟปุ๊บพอทหารที่เป็นเพื่อนของเขาเข้ามาตีประตูค่ะพวกเขาก็จะได้บัฟด้วยซึ่งตรงจุดเนี่ยที่เราจับเวลาไว้คือเขาสามารถเทคประตูพาร์ท7ได้ภายใน1นาที30วินาทีซึ่งเราไม่แน่ใจนะว่า93ได้พาร์ท7ก่อนหรือว่า60ได้พาร์ท7ก่อนเพราะว่ามันใกล้เคียงกันมากเลยคือตอนนั้นเราดูที่60แล้วเราก็กระโดดไปดู93แล้วปรากฏ93คือมันใกล้กันมากบางคนก็บอก93ได้ก่อนบางคนก็60ได้ก่อนแต่อาจจะเป็น93ได้ก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันใกล้กันมากอาจจะห่างกันแค่นิดเดียวแต่ว่าช็อตตอน93เทคประตูเราไม่ได้เก็บไว้ไง เราไม่ได้เก็บไว้ไงเนี่ยค่ะประมาณนาทีครึ่งเนี่ยเขาก็เทคพาแล้วคือมันไวกว่าระดมเพราะว่าเวลาเราระดมเราต้องอย่างน้อย3นาทีใช่ไหมระยะเวลาในการระดมแล้วกว่าทัพจะระดมจะวิ่งมาแต่อันเนี้ยคือเขาเอาวาน3ตัวมายืนอยู่ข้างประตูแล้วนะถ้าเกิดเห็นในกล้องเห็นเมื่อกี้เขาวาน3ตัวมายืนอยู่ข้างประตูแล้วก็ให้เพื่อนตีพอพาร์ทเปิดปุ๊บ0 วินาทีปุ๊บวาน3ตัวเริ่มตีเลยพอวาน3ตัวเริ่มตีเลยก็คือเนี่ยประมาณนาทีครึ่งเขาก็เทคพาร์ทได้แล้วอันนี้ก็จะเป็นมุมอื่นๆที่เขาเปิดประตูกันเนี่ย93เนี่ยเห็นไหมเรามาถึงเราเห็นแล้ว93ได้ประตูแล้วแต่สังเกตดีๆ93วิ่งไปไหน93เขาวิ่งไปที่พาร์ท7ของมิ เราเรียกเขามิ
มีมิกับวาวิ เราเรียกเขาอย่างนี้แล้วกันนะ93วิ่งไปที่พาร์ท7ของมิมิกับวาวิแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันทำให้วาวิเนี่ยกระโดดข้ามภูเขาไม่ได้วาวิอ่ะในตอนนั้นน่ะวาวิอ่ะกำลังพยายามส่งทหารนะคะมาสร้างธงเพื่อกระโดดข้ามภูเขาแต่ปรากฏว่าวาวิกระโดดส่งทหารมาไม่ได้เพราะว่า93อ่ะไปบล็อกทหารไว้ที่หน้าพาสเขาไปบล็อกทหารไว้ที่หน้าพาสทำให้วาวิกับมิมิอ่ะเสียจังหวะในการส่งทหารออกไปข้างนอกเพราะว่าเขาเทคพาสได้ช้ากว่า93เยอะเลยนะเทคพาสได้ช้ากว่าเกือบนาทีนะเยอะเลยทำให้แบบเขาเสียจังหวะเนี้ยไปละ1ข้อผิดพลาดของเขาคือเขาเทคพาสช้าจริงเป็นนาทีเลยทีเนี้ยพอหลังจากนั้นปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่า93สามารถสร้างธงได้ก่อนแล้วก็ยึดพื้นที่ได้ก่อนพอเขายึดพื้นที่ได้ก่อนปุ๊บวาวิถูกบล็อกออกมาไม่ได้พอวาวิถูกบล็อกออกมาไม่ได้ก็เหลือแค่มิมิก็อ้อมภูเขาออกมาแต่ปัญหาคือมิอ้อมภูเขาออกมาแล้วเจอค่ายพันธมิตรสร้างธงกั้นไว้ทุกคนดูจากภาพนะคะอันเนี้ยคือแนวธงของ93ที่เขาสร้างออกไปก่อนพอสร้างออกไปก่อนเนี่ยเห็นจังหวะไหมคะตรงเนี้ยค่ะมีธงของวาวิที่พยายามดรอปลงมาแล้วเขาโดน93สร้างธงไปถึงตำแหน่งกระโดดก่อนทำให้วาวิออกมาไม่ได้ค่ะกลายเป็นว่าวาวิถูกบล็อกและถ้าดูจากเวลาธงของวาวิสร้างช้ามากดูค่ะใช้เวลานานมากในแต่ละธงเพราะอะไรเพราะทหารส่งมาไม่ได้เนื่องจาก93ส่งทหารไปบล็อกไว้เห็นไหมคะคือ93เขาเปิดประตูได้ก่อนเขาก็เลยส่งทหารไปบล็อกก่อนทำให้วาวิออกมาไม่ได้ทีนี้วาวิเป็นกิลด์แรกที่ถูกเตะออกนอกคิงแลนด์ค่ะอีกฝั่งหนึ่งค่ะเราไปดูทางฝั่ง60 GT บ้าง60 GT เนี่ยพอเขาเปิดพาร์ทได้ปุ๊บเขาดรอปแฟกก่อนเขาวางธงก่อนเลย2ธงเพื่อที่จะพุ่งตรงมาที่ซิกุลัสแต่เขาพบว่า3-4ดรอปธงกระโดดข้ามภูเขามาค่ะเขาเลยหันเหความสนใจไปลงธงเพื่อบล็อก3-4กระโดดข้ามภูเขามาก่อนชุดเนี้ยค่ะเขาก็เลยมีการเห็นไหมคะลูกศรก็คือ60 GT เนี่ยได้พุ่งลูกศรไปทางเส้นสีแดงค่ะเพื่อที่จะไปบล็อก3-4แล้วทาง3-4เนี่ยเขาก็พุ่งลูกศรเพื่อที่จะมาสู้กับ60 GT ด้วยรวมถึงดูชื่อก่อน อีกอันนึงอะไรนะ BLN รวมถึง BLN ด้วยเช่นกันก็คือพุ่งมาทางนั้นแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือ60 GT ไปโฟกัสธงกระโดดของ3-4มากเกินไปทำให้60 GT เกิดการชะลอการสร้างธงไปที่ซิกุลัสระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่60 GT เนี่ยกำลังพยายามวางธงเพื่อไปที่กะว่าจะไปตัดธงของ3-4ที่พาร์ท7ทีเนี่ยเขาก็เลยไปเน้นเรื่องการสร้างธงไว้ที่นู่นอาจจะทำให้มือธงลืมเป็นเราก็ลืม ไม่ใช่แค่เขาเป็นเราก็ลืมเราอาจจะตื่นเต้นเกินจนแบบเฮ้ยเราวางธงเพื่อที่จะไปตัดพาร์ท7ของ3-4เลยแล้วสงครามมันจะจบไวมากเราก็เลยโฟกัสไปแต่ตรงนั้นก็คือวางธงสร้างธงแล้วก็หว่านธงแถวๆนั้นเพื่อให้เกิดพื้นที่เทเลพอร์ตมากที่สุดปรากฏว่าเห็นไหมคะอันนี้เห็นไหมเนี่ยเขาพยายามที่จะไปตัดธงกระโดดของ3-4เห็นไหมคะเนี่ยเขาสร้างเสร็จแล้วเขาไปตัดธงกระโดดของ3-4โดยการที่ส่งทหารส่วนใหญ่เนี่ยค่ะไปกั้นไว้เห็นไหมคะแต่ว่าไปกั้นไว้แต่เขามากั้นธงกระโดดไงแทนที่เขาจะวิ่งไปกั้นประตูเพราะมันเกิดอะไรขึ้นในจังหวะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ3-4ลงธงพุ่งไปที่ซิกุลัสก่อนแล้วก็วางธงด้านข้างเป็นแนวกันชนแบบทริปเปิลแฟลตคือวางแบบ3ธง2ธง3ธงวางให้แบบหย่อนเป็นบล็อกไปเพื่อที่ว่าเวลา60 GT จะเข้ามาเผา
เขาจะเสียเวลาเผา1 ธง 1 ชั่วโมง มันก็จะเกิดการซื้อเวลาให้กับคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นน่ะ3-4ก็เลยพุ่งธงไปที่ซิกูลัสแล้วหว่านธงออกมาด้านข้างให้60 GT มาเผาเล่น60 GT ด้วยความที่แบบว่าคือแบบฉันตื่นเต้นอะไรอย่างนี้เขาก็เลยโดนบล็อกจากอะไรโดนบล็อกจากภูเขาเดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูค่ะ1 ชั่วโมง Kingland เปิดได้1 ชั่วโมงมันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคะว่า60 GT ถูกบล็อกอยู่ด้านบนขวาถูกบล็อกเลยคือทำไมถึงถูกบล็อกเขาถูกบล็อกด้วยภูเขาค่ะภูเขาที่บล็อก60 GT คือเส้น A ค่ะคือตอนแรกเขาไปโฟกัสเส้น B ทีเนี้ยพอ3-4สร้างธงวิ่งมาที่ซิกูลัสปุ๊บ60 GT ก็เพิ่งจะมาสร้างธงในแนวเส้น A พอทีเนี้ยพอสร้างธงในแนวเส้น A ปุ๊บเขาถูกภูเขาตรง A ค่ะบล็อกเห็นภูเขาตรงที่เป็นตัว A ไหมคะที่เขียนไว้นั่นค่ะเขาถูกตรงนั้นบล็อกพอถูกตรงนั้นบล็อกข้ามภูเขาได้ไหมข้ามภูเขามาเขาก็มาไม่ได้เพราะเขามาเจอธงของ60 MX ซึ่งอยู่ในค่ายเดียวกันคือเป็น Kingdom เดียวกันนั่นแหละค่ะมันเลยทำให้เขาต้องมาสู้ที่ธงของ60 MX แทนแต่ว่าด้วยความที่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีธงของ86มาด้วยแล้วก็มีธงของ Kingdom อื่นมาด้วยทำให้พื้นที่ในการ TP ของ60 GT ไม่พอค่ะเห็นแนวเส้นของ60 MX ไหมคะเขามาได้แค่ธงเส้นเดียวเขาไม่มีพื้นที่เทเลพอร์ตเลยเพราะโดนแนวเส้นอีกเส้นหนึ่งของเราก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเยอะ เพราะว่าโดนแนวธงของ 42BB ค่ะเห็นแนวธงสีฟ้าไหมคะแนวธงของ 42BB เขาก็สร้างมาได้เส้นเดียวมันทำให้60 MX ไม่มีพื้นที่ในการเทเลพอร์ตแล้ว60 GT ก็ถูกบล็อกอยู่ตรงนั้นด้วยแนวเขาทีนี้86 NS ก็ตรงไปแล้วก็ขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าถูกแนวเส้นของ42BB บล็อกไว้มันกลายเป็นว่าธงตรงนั้นนะคะมันแออัดมากจนทุก Kingdom ส่งไปได้แค่คนละ1เส้น1เส้น1เส้นทีเนี้ยการที่เราสร้างธงได้เป็นแนวเส้นตรงเป็นเส้นโดยที่เราไม่สามารถปรูพรมสร้างพื้นที่เทเลพอร์ตได้มันส่งผลเสียในการส่งทหารในการระดมทัพเป็นอย่างมากจริงๆแล้วพอมันเกิดเหตุนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันทำให้60 GT เนี่ยต่อธงไปไม่ได้ต้องรอเผาธงค่ะ3-4เขาก็เลยดรอปธงเยอะที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เพราะว่าธง1ผืนหมายถึงว่า1ชั่วโมงมันก็สามารถป้องกัน60 GT เข้ามาในแดนกลางได้นานเลยแหละนานเป็นแบบเป็นหลายชั่วโมงเพราะว่าธง1ผืน1ชั่วโมงเขาก็แค่ลงธงไว้ให้มากที่สุดแค่นั้นเขาก็ทำได้แล้วทีเนี้ยสงครามมันก็เลยไปตกที่93ค่ะมันทำให้93เนี่ยจะต้องสู้กับ3 ค่ายในขณะที่60 GT ถูกบล็อกด้วยธงจำนวนมากแล้วค่าย Kingdom ของเขาที่พันธมิตรของเขาที่อยู่ทางด้านขวาบนนะคะกั้นกันไปกั้นกันมาเองค่ะจนไม่มีพื้นที่ในการเทเลพอร์ตเพียงพอเราต้องยอมรับจริงๆว่ามุมขวาบนของทีมสีฟ้าเขาลงธงพลาดไปนิดนึงทำให้แต่ละค่ายแต่ละกิลด์แต่ละคิงดอมเนี่ยมีพื้นที่ในการเทเลพอร์ตไม่พอแล้วก็ตัวเองก็ถูกบล็อกด้วยทีนี้เรามาดูมุมขวาล่างของโซนสีฟ้าค่ะของทีมสีฟ้ามุมขวาล่างของทีมสีฟ้าเรายอมรับจริงๆว่า93วางแผนธงได้ดีมากเห็นแนวเส้นของ93ที่มันวางอยู่ตรงนั้นนะคะมันเป็นแนวภูเขาเขาวางธงขนานแนวภูเขาใช้ภูเขาเป็นบล็อกเป็นบังเกอร์ให้ตัวเองเขาถึงรับมือสู้ได้กับ3 ค่าย3 ค่ายในที่นี้มีอะไรบ้าง3 ค่ายเนี่ยก็คือมิเนี่ยออกมาละแต่ด้วยความที่ว่ามิเห็นเส้นไหมคะมิออกมาได้แต่มิมีพื้นที่ในการเทเลพอร์ตแค่3 ธงตรงหน้าวอลเรารู้กันว่าแบบเฮ้ยอิมพีเรียลขนาดนี้คนเยอะขนาดนี้พื้นที่ในการเทเลพอร์ตไม่พอตายแน่ค่ะมีพื้นที่ในการเทเลพอร์ตแค่3 ธงค่ะเขาก็เลยตรงโซนสงครามแล้วเขาก็เลยส่งการระดมทัพ
ได้ยากมากจริงๆในขณะที่93เนี่ยเห็นธงทั้งหมดถึงแม้ว่าจะเป็นคนละกิลด์แต่ว่าเขาอยู่ค่ายเดียวกันเพราะฉะนั้น93สามารถเทเลพอร์ตได้ทั้งหมดของโซนนั้นทำให้เขามีกำลังมากพอที่จะป้องกันธงของเขาในทุกๆจุดเพราะเขาสามารถเสริมกำลังกันได้หมดเลยในขณะที่มิไม่มีใครสามารถเสริมเขาได้เพราะเขาเป็นค่ายเดียวแล้วพื้นที่เทเลพอร์ตมีแค่ 3-4 ธงอีกค่ายหนึ่งก็คือ BT เนี่ยออกมาแล้วเห็นไหมคะว่า BT ถูกธงของมิบล็อกไว้ด้วยแล้วเขามีธงได้1 เส้นในการที่จะไปสู้ซึ่ง1 บล็อกธงแบบเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่เพียงพอในการที่จะส่งทัพไประดมทั้งหมดอีกอันนึงคือ JST ค่ะ JST ก็เป็นอีก1 ค่ายคือ3อันนี้เขาเป็นคนละค่ายกันหมดเลยแล้ว JST เขาก็ส่งธงมาในเส้นเดียวกับที่ BT ส่งมาทำให้ตรงจุดนั้นนะคะกลายเป็นว่าธง3 ลายมาจาก3 ค่ายทำให้ทุกค่ายไม่สามารถเสริมกำลังกันเองได้ค่ะเขาคือทั้ง3 ค่ายมันไม่สามารถเสริมกำลังข้ามค่ายได้ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบฉันช่วยเธอไม่ได้เธอช่วยฉันไม่ได้ไม่มีใครช่วยใครได้เพราะว่าเข้าไปช่วยปุ๊บเธอก็ตีฉันก็ตีเธอฉันจะเข้าไปช่วยระดมเธอก็ตีฉันไปเสริมกำลังภาคสนามก็ไม่ได้เช่นกันอันเนี้ยคือจุดผิดพลาดของทางทีมสีแดงทำให้เขาไม่สามารถดึงศักยภาพในการต่อสู้ของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่เพราะขาดพื้นที่เทเลพอร์ตในขณะที่93เขาได้พื้นที่เทเลพอร์ตเยอะมากจริงๆเพราะว่าทั้งแนวธงเส้นฟ้าเป็นค่ายเดียวกันค่ะสรุปภาพรวมใน1 ชั่วโมงแรกเห็นไหมคะ60 GT ค่ายที่แข็งแกร่งที่สุดของทีมสีฟ้าถูกบล็อกไว้อยู่ข้างบนขวาในขณะที่93ค่ายที่แข็งแกร่งรองลงมาของทีมสีฟ้าเนี่ยได้พื้นที่เทเลพอร์ตเยอะที่สุดแล้วเขาก็สามารถกางปีกเพื่อที่จะแบบส่งทหารส่งคนเทเลพอร์ตมาเสริมกำลังได้มากเพราะว่าทั้งหมดอยู่ค่ายเดียวกันค่ะในขณะที่ weakness point เนี่ยก็คือค่ายที่อ่อนแอที่สุดในพันธมิตรของพวกเขาค่ะมีอยู่2 kingdom เขาส่งสร้างธงขึ้นไปได้จนถึงซิกแต่เขาไม่มีพื้นที่เทเลพอร์ตเพียงพอเช่นกันค่ะเขาถูกดันธงจากทั้ง60 GT คือถูกดันกันเองทำให้เขาไปแอร์กันอยู่ตรงซิกมันก็เลยกลายเป็นว่าตรงจุดตรงกลางค่ะถ้าทีมสีแดงสามารถเพิ่มพื้นที่ในการเทเลพอร์ตให้ตัวเองแล้วเจาะรูตรงจุดกลางแล้วแยกค่ายแข็งแกร่ง2 ค่ายออกจากกันได้ทีมสีแดงก็อาจจะชนะได้เช่นกันค่ะเพราะว่าทีมสีแดงเขาบอกก่อนทีมสีฟ้าเนี่ยเขาใช้กลยุทธ์ก็คือค่ายแข็งแกร่งอยู่ซ้ายอยู่ขนาบข้างแล้วอ่อนแอสุดอยู่ตรงกลางตรงเนี้ยมันจะอันตรายมากเลยถ้าคุณปีก2 ข้างคุณไม่แข็งแกร่งพอที่จะป้องกันตรงกลางเพราะว่าค่ายแข็งแกร่งอยู่มุมสุด2 ฝั่งเนี่ยแล้วเขาจะวอรี่เขาจะกังวลกับโซนกลางของเขามากคือตรงช่วงกลางเนี่ยเขาเป็นค่ายที่อ่อนแอที่สุดเพราะฉะนั้นเขาจะสู้ไปทางขวาสุดเขาก็สู้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะเขาจะคอยมากังวลอยู่กับตรงกลางของพวกเขากลัวว่าจะถูกตัดกลางตรงเนี้ยเป็นจุดอ่อนของเขาอย่างหนึ่งเลยก็คือทำให้เป็นช่วงแรกเนี่ยทางทีมสีฟ้าเนี่ยค่ะเหมือนจะแบบจะสู้ไม่ไหวละคือพูดง่ายๆคือทีมสีฟ้าเนี่ยแพ้กลยุทธ์ธงเอาพูดง่ายๆเลยคือเขาแพ้กลยุทธ์ธงตอนเริ่มต้นแต่เขาชนะในเรื่องของการเทคพาร์ทเขาเทคพาร์ทได้ก่อนส่วนทางทีมสีแดงค่ะเขาใช้กลยุทธ์คือเข้มแข็งสลับกับอ่อนก็คือเขาเอาเข้มแข็งของเขาก็คือมีอยู่มุมซ้ายแล้วก็สลับกับค่ายที่อ่อนของเขาอยู่คือเส้นสีม่วงแล้วก็มา JST ซึ่งเป็นค่ายที่แข็งแกร่งของเขาแล้วเขาก็ตรงวีคอันที่2เนี่ยคือเขาเอากิลซับของเขามาอยู่ตรงวีคตรงส่วนที่อ่อนแอเพื่อมาเสริมกำลังให้กับ3-4ซึ่งแข็งแกร่งที่สุดให้ไปอยู่ตรงนั้นทีเนี้ยมันเหมือนจะดีนะมันเหมือนจะดีแต่มันผิดอยู่อย่างเดียว JST สร้างธงไปทางซ้ายมากเกินไปเพราะตรงนั้นเนี่ยเขาออกมาแล้วเขาเจออะไรรู้ไหมเขาเจอค่ายคนเถื่อน
คือเขาออกมาแล้วเขาเจอค่ายคนเถื่อน พอเจอค่ายคนเถื่อนเขาต้องตัดสินใจว่าจะเอาธงไปทางซ้ายหรือไปทางขวา แล้วเขาตัดสินใจเอาธงไปทางซ้ายของค่ายคนขอโทษเขาตัดสินใจเอาธงเนี่ยมาทางด้านล่างของค่ายคนเถื่อนทำให้ธงของเขากับค่ายทำให้ธงของเขากับ BT แล้วก็มิมิเนี่ยเบียดกันเองค่ะทำให้มิมิก็ไม่มีพื้นที่ด้วย BT ก็ไม่มีพื้นที่ด้วยทำให้เบียดกันเองเพราะว่าเขาไปตัดสินใจเอาธงของเขาอ้อมค่ายคนเถื่อนมาตรงนี้ค่ะคือจุดที่ JFT มาเจอป้อมค่ายคนเถื่อนแล้วเขาไม่ตัดสินใจไปเส้นด้านบนแต่เขาตัดสินใจลงด้านล่างของป้อมคนเถื่อนแทนทำให้พื้นที่ตรงจุดนั้นเกิดความแออัดของธงค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเขาไม่ไปค่ะแล้วการต่อสู้ก็ยาวนานกันไปเป็นชั่วโมงเลยค่ะจนมาถึงช่วง2 UTC ของอีกวันหนึ่งซึ่งเราเพิ่งตื่น ที่เก็บภาพตอนนั้นคือเราเพิ่งตื่น คือเราดู1 ชั่วโมงแรกปุ๊บแล้วเน็ตมันล่มไงมันล่มเข้าใจไหมว่ามันล่มเราก็สตรีมก็ไม่ได้เปิดดูก็ไม่ได้คือแบบเปิดเข้าไปปุ๊บมองไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยแล้วระบบก็จะบอกว่าคุณขัดการเชื่อมต่อทุกๆ5 นาที5 วิ5 วิ6 วิคือหลุดติดจนเราแบบเราไปนอนดีกว่านะ ทีเนี้ยเราก็เลยไปนอน เช้า เราเราแบบติดตามสงครามเราสบายใจมาก เช้าวันต่อมาเราตื่นแล้ว UTC 2วันอังคาร8 โมงเช้าวันอังคารไม่ใช่สิ8 โมงเช้ามัน UTC 1 โอเคทีเนี้ยพอวันถัดมาเนี่ยเราตื่นขึ้นมาเราก็พบว่าทาง JFT กับทางมิมิเนี่ยเขาได้เปิดทางให้กับ BT แล้วนะ BT ก็ออกมาสู้กับ93ได้กลายเป็น3ค่ายสู้กับ93ค่ายเดียวแต่ละอย่างที่เราบอกว่าจุดอ่อนของเขายังอยู่คือมิไม่มีพื้นที่ TP เห็นไหมคะมิไม่มีพื้นที่ TP BT ก็ไม่มีพื้นที่เทเลพอร์ตเช่นกันส่วน JST พื้นที่เทเลพอร์ตเขาเยอะมากแล้วเขาดูพื้นที่กว้างเกินไปเขาไม่สามารถเสริมตัวเขาได้เองเพราะว่าเขาถูกกั้นด้วยซิดอยู่ตรงกลางส่วน 3-4 เนี่ยเขาน่าจะเริ่มไปนอน คือเราไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาบอกได้นอกจากว่า3-4น่าจะหลับ คือเราก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเนี่ย3-4เขาน่าจะหลับจากสภาพแล้วเขาน่าจะหลับทีเนี้ยก็60เนี่ยเขาก็เลยพยายามคือมันไปไม่ได้ไงลงล่างไม่ได้60ก็เลยพยายามตัดวางธงค่ะเพื่อตัดพาร์ทของ3-4เพื่อที่จะทะลุไปหาJFT ให้ได้เพราะว่าตรงแดนกลางของเขาช่วงโซนกลางของเขามีทั้ง62มาเสริมมีทั้ง86เข้ามาด้วยแล้วก็จะมีทั้ง42อีกซึ่งจาก3 Kingdom เนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็น62 86 42อยู่ตรงกลางเนี่ยมันพื้นที่เทเลพอร์ตมันไม่มีอยู่แล้วไม่พออยู่แล้วพอมาโดน60 MX มาสร้างธงขวางไปอีกพวกเขาก็แทบจะไม่มีพื้นที่เทเลพอร์ตกันเลยมันทำให้เหมือนเขาจะเพลียงพล้ำละเหมือนทีมสีฟ้าเนี่ยจะไม่ไหวแล้วตรงโซนแดนกลางเพราะว่าพวกเขาไม่มีพื้นที่เทเลพอร์ตจริงๆทีเนี้ยทาง60ดีที่60ตัดสินใจเพิ่มพื้นที่เทเลพอร์ตให้ตัวเองแล้ววิ่งไปตัดพาร์ท7ของ3-4แล้วเกมเนี่ยตอนนั้นเกมเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าถ้า93สามารถรับสงคราม3ค่ายกับตัวเองได้นานจน60เนี่ยสามารถตัดธงแล้วก็เสริมให้หลุดจากตัวแนวบล็อกได้แนวบล็อกของภูเขาได้คือมันจะต้องใช้เวลาประมาณหลายชั่วโมงประมาณ8 ชั่วโมงมั้งเพราะว่าตอนนั้นที่เห็นคือ
เขามีทาง3-4ดรอปธงไว้เยอะมากแล้วต้องเผาทีละธงธงละผืนธงละ1 ชั่วโมงทีเนี้ยกว่าจะเผาธงจาก3-4ไปถึงแนวเส้นของ JST เนี่ยนานเลยแหละหลาย10 ธงเลยเพราะฉะนั้น93จะต้องโฮให้ได้ทีนี้เดชะบุญค่ะเดชะบุญ93ดรอปธงเก่งมากยอมรับจริงๆแล้วอีกอันนึงที่เป็นเดชะบุญสุดๆคือทางทีมแดงเนี่ยเขาไม่มีพื้นที่เทเลพอร์ตสรุป งานนี้ล่มเพราะแผนธงค่ะ เขาไม่มีพื้นที่เทเลพอร์ต เห็นแนวเส้นไหมคะ93เนี่ยคือแนวเส้นสีฟ้าค่ะ แล้วเขาวางธงโดยใช้ภูเขา ทีนี้ปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นมิเนี่ย93ก็สู้แค่มิที่เดียว เพราะว่าแล้วมิไม่มีพื้นที่เทเลพอร์ตด้วยมิเหลือพื้นที่เทเลพอร์ตแค่2 ธง แล้วอีกอย่างหนึ่งBT เนี่ย BT ไม่มีพื้นที่เทเลพอร์ตจริงๆ มาแค่2 ธง แล้วก็แบบมีแต่เส้นแดง แล้วส่วน JST เนี่ย เขาก็ไม่สามารถสู้กับ93ได้เพราะถูกภูเขาบล็อกไว้ ทีเนี้ยจะเดินมาข้างหน้าจะวิ่งมาข้างหน้าที่เป็นซิกเลยเนี่ยก็มาถูกทางซิกบล็อกไว้ด้วยทีเนี้ย JST ก็จะแบบฉันจะไปด้านล่างดีหรือจะไปทางไหนดีมันทำให้ JST สตันไปอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าตรงเนี้ยบอกตรงๆว่าทางทีมแดงวางแผนธงตรงนี้พลาดไปนิดนึงตรงที่แบบไม่มีพื้นที่เทเลพอร์ตเลยจริงๆคือไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีพื้นที่เทเลพอร์ตยังไงเราก็ส่งทัพระดมไม่ทันนึกออกไหมคะกว่าจะไปกว่าอะไรเนี่ยไม่ทันในขณะที่93เห็นไหมคะแนวเส้นสีฟ้าของเขาเขาคือค่ายเดียวกันเขามีพื้นที่เทเลพอร์ตมากกว่าเขาสามารถตั้งรับได้มากกว่าดังนั้น93ก็เลยยันไว้ได้นานจน60 GT หลุดจากแนวบล็อกเกอร์ภาพนี้เป็นภาพที่บันทึกไว้ตอนคิงแลนด์เปิดได้24 ชั่วโมงค่ะจะสังเกตเห็นเส้นสีดำที่เราขีดเส้นนั้นคือแนวเส้นของ JST แล้วถ้า60 GT เนี่ยสามารถวิ่งไปถึงแนวเส้นนั้นได้ก่อนที่93จะพังทลายตรงบล็อกเกอร์ตรงแนวเส้นบล็อกเนี่ยทางทีมสีฟ้าจะเป็นฝ่ายชนะทางทีมสีฟ้าจะเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าทางทีมสีแดงเนี่ยสามารถดัน93ลงไปได้ก่อนที่60 GT จะไปแตะแนวเส้น JST ค่ะทางทีมสีแดงจะเป็นฝ่ายชนะประเด็นคือ93เหนียวมากคือยอมรับเลยว่าธงของเขาที่ใช้กำแพงภูเขาเจ๋งมากจริงๆแล้วทางทีมสีแดงเนี่ยเขาก็พลาดตรงที่ว่าเอาคิงดอมหลายๆคิงดอมแล้วมาเบียดกันอยู่ตรงจุดเดียวที่ไม่มีพื้นที่ในการเทเลพอร์ตแล้วอีกอันนึงที่แบบงงเต๊กมากคือเห็นไหมว่าอยู่ๆ3-4หายไปคือ3-4หลับแล้ว3-4หายไปไหน3-4ไปลงธงที่แนวของ GG 3-4ค่ะเขาไปสร้างป้อมแล้วไปลงธงตรงนั้นซึ่งเราไม่เข้าใจแผนเขาจริงๆว่าทำไมเขาถึงไปสร้างตรงนั้นทำไมตอนแรกเขามีอีกค่ายหนึ่งไปสร้างอยู่เขามีอีกกิลด์หนึ่งเป็นสร้างอยู่เป็นกิลด์ของ1365เนี่ยแหละค่ะชื่อDF Flat ดูภาพก่อนหน้านี้อันนี้เป็นภาพตอนที่เราตื่นนอนค่ะ ตอนKingland เปิดได้12 ชั่วโมงเขายังมีป้อมของ DF Flat อยู่แล้วก็มีการสร้างธงออกมาซึ่งธงนั้นเนี่ยไม่ได้เข้าสู่แดนสงครามมันถูกบล็อกเห็นไหมคะมันถูกบล็อกคือไม่รู้ว่าเขาสร้างออกมาทำไมเช่นกันDF Flat เนี่ยเขาสร้างมาทำไมเช่นกันเราก็ไม่รู้มันก็เลยกลายเป็นอย่างที่เห็นค่ะหลังจากนั้น อยู่ๆก็ GG 34มาอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทาง SS 34ก็หายเข้ากลีบเมฆไป คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงไม่สู้ต่อตรงนั้นเนาะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรข้างในเขา ทีเนี้ยเราก็มาลุ้นตอนนั้นเราก็ลุ้นยังไงแล้ว93เขาวางแผนธงมาดีนะแล้วเนี่ยมัน24 ชั่วโมง GT เนี่ย60 GT เนี่ยสามารถหลุดได้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อแต่ตอนนั้น
GT น่าจะเกือบจะชนะแล้วแหละ เพราะว่า 93 อ่ะ แน่นมากจริงๆ แน่นมากจริงๆ แล้ว GT ก็สามารถ 60 GT เนี่ยสามารถเผาไปได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ แบบ เอื่อยๆ ทีละหน่อย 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 ค่ะ ปิดท้ายกันด้วยภาพสุดท้ายนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นภาพ 40 ชั่วโมงหลัง Kingland เปิดค่ะ ก็คือ 60 GT เนี่ย ดันเข้ามาได้ลึกแล้วก็คือผลแพ้ชนะออกแล้วว่าทางมิมิเนี่ยหลบเข้าไปกลับเข้าไปในโซนโดนดันกลับเข้าไปในโซน 7 แล้วเราก็งงว่าทำไม BT เนี่ยถึงสร้างธงไปบล็อกมิมิ เราก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไม BT สร้างธงไปบล็อกมิมิอ่ะเห็นไหม BT สร้างธงไปบล็อกมิมิแล้วก็60แล้วก็ JFT เนี่ยก็เริ่มเริ่มถอยแล้ว93เนี่ยเขายังแบบยังเหนียวแน่นกับกลยุทธ์ทางธงอยู่คือเขายอมรับจริงๆว่าเรื่องนี้เขาเก่งจริงๆส่วน60 GT เนี่ยตีคืออันนี้ขออนุญาตนะเขาเอากำลังแบบเหมือนพี่ใหญ่เหมือนใจแอนนะ60 GT เหมือนใจแอนนะนึกออกไหมคือแบบไม่เอาอะไรเลยอะกำลังแม่งฟาดอย่างเดียวอะคือแบบกลยุทธ์ธงฉันไม่พูดถึงอะฉันฟาดอย่างเดียวอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พุ่งตรงมาทางด้านบนแล้วก็สามารถตัด 3-4 ออกจาก Kingland ไปได้ทีเนี้ยเวลาสู้กันที่ Kingland อะพอมันมีค่ายหนึ่งอะถูกตัดออกจาก Kingland ไปอะค่ายที่เหลือจะเริ่มเฟลจะเริ่มเฟลจะเริ่มดาวแล้วเพราะฉะนั้นอะค่ายไหนอะถูกตัดออกจาก Kingland ก่อนอะจะทำให้พันธมิตรอะรู้สึกเฟลจริงๆเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยกำลังฉันน้อยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์เนี้ยเราต้องหาวิธีเราจะไม่ออกจาก Kingland ทำยังไงก็ได้ให้ฉันอยู่ใน Kingland ให้นานที่สุดถึงฉันจะแบบเฮ้ยฉันจะเป็นทีมน้องใหม่หรือว่าทีมน้อยๆหรือว่าแบบไม่ได้ยักษ์ใหญ่มากแต่ฉันก็พยายามอยู่ใน Kingland ให้ได้นานที่สุดทำยังไงก็มีธงเหลือก็ดรอปธงไปหรือสร้างแนวบล็อกแนวบังเกอร์ขึ้นมาเหมือน93ที่ทำคือเขาใช้ภูเขาให้เป็นประโยชน์มากจริงๆยอมรับจริงๆว่ามากจริงๆแต่มีอันนึงที่93ไม่ควรสร้างคือธงผืนนี้อันนี้เขาสร้างตั้งแต่ตอนเริ่มประตูเปิดแล้วแหละเราเพิ่งจะตัดมาให้ดูเพราะว่าธงผืนเนี้ยมันไปติดกับป้อมของวาวิในอีกฝั่งหนึ่ง93จะไม่สามารถป้องกันธงผืนนี้ได้เลยผืนนี้จะถูกเผาอยู่ตลอดเวลาแต่ตอนหลังเนี่ย93เขาก็มาดรอปธงแก้ตรงจุดนี้นะแต่คนที่ว้าไปตรงนั้นนั่นแหละ ไม่รู้จะว้าไปทำไม คือตรงนั้นน่ะมันเป็นธงที่แบบว่ายังไงก็ถูกเผาอะเนาะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันจริงๆ KVK นี้มันจริงๆทั้งแบบทุกค่ายเลยที่สู้กันทั้ง8ค่ายแล้วก็ทั้งกี่ Kingdom เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Kingdom ใช่ไหมเรานับถูกไหม11 Kingdom ที่ไปอยู่ใน8ค่ายอ่ะเขาสู้กันได้มันมากแล้วก็ยอมรับนับถือเขาจริงๆว่าแบบว่าหุยแบบมันอะบันเทิงสุดๆอะไปแอบส่องเขาอะ เอ้ยเราอะพูดกันมาตั้งแต่ต้นคลิปยังตอนเนี้ยเราอะยังไม่ได้บอกเลยเขาบอกให้เราบอกด้วยว่ากดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆตัดไปจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป โอ้ย ตายละโอเคแล้ววันนี้พอแค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่กดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ